วันนี้ผมอยู่ที่ University of Nottingham ก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าไอน์สไตน์เนี่ยเคยมาเลคเชอร์ที่นี่ด้วยกระดานที่เขาใช้จดเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วจะบอกว่าคอนเนคชันเขาแน่นมากๆนะครับบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยกตัวอย่างเช่น Siemens Rolls-Royce Airbus Bosch นะครับสวัสดีครับผมณณภัทรนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการ UK Unit Story by SIUK รายการที่จะพาทุกคนไปดูมหาวิทยาลัยใน UK ที่น่าสนใจกันวันนี้ผมอยู่ที่ University of Nottingham ที่นี่นะครับขึ้นชื่อว่าแคมปัสสวยบรรยากาศน่าเรียนสุดๆไปเลยนะครับแถมยังอยู่ในเมืองแห่งการศึกษาอย่างนอตติงแฮมเมืองนี้เนี่ยอยู่ใจกลางอังกฤษเลยจะเดินทางไปไหนก็ง่ายไปหมดเลยนะครับมีร้านค้าร้านอาหารมีสถานที่แฮงเอาท์เต็มไปหมดเลยแถมยังนั่งรถไฟเข้าไปในลอนดอนแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเองมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีทั้งหมด4แคมปัสก็คือ Jubilee Campus Kings Meadow Sutton Bonington และที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ University Park ซึ่งเป็นแคมปัสที่ใหญ่ที่สุดเดินทางเข้าไปในเมืองด้วยแทรมเนี่ยแป๊บเดียวเองจะบอกว่าแคมปัสที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากเขาได้ Green Flag Award ด้วยเป็นรางวัลเกี่ยวกับพื้นที่สีเขียวที่มีระบบจัดการดีเยี่ยมเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหลังเลิกเรียนมากๆที่นอตติงแฮมนะครับยังเป็นหนึ่งใน Russell Group กลุ่มมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นเลิศด้านการวิจัยแล้วก็การเรียนการสอนของ UK นะครับที่นี่เนี่ยเปิดสอนครั้งแรกในปี 1881 แล้วก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยมาเป็น Guest Lecturer ด้วยมาที่ Ranking กันดีกว่าครับที่ University of Nottingham เนี่ยอยู่ในท็อป 20 ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดใน UK จาก QS World Ranking 2025แล้วที่นี่ก็ยังมีหลักสูตรที่โดดเด่นมากมายเช่น Architecture ที่อยู่ในอันดับที่ 8 ของ UK นอกจากนี้ยังมีคอร์สปริญญาโทที่ยังเป็นท็อปฮิตของเด็กไทยอย่างเราก็ยังได้รับการรับรองจากกต.ซึ่งมีเพียงไม่กี่มหาวิทยาลัยใน UK ที่ได้รับการรับรองนะครับซึ่งคอร์ส Law ของที่นี่เนี่ยยังได้รับการจัดอันดับจาก The Time Higher Education World University Ranking 2024 อยู่ในท็อป 45 ของโลกอีกด้วยแล้วทั้งรอของที่นี่นะครับก็ยังคิดนำอีก1สเต็ปด้วยคอร์สใหม่อย่าง LLM Technology and Intellectual Property Law ซึ่งเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับกฎหมาย AI หุ่นยนต์นะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์ดิจิทัลที่นี่คือตึก Trent Building นะครับเป็นตึกของคอร์สสายวิชา Humanity เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ถ้าเกิดไปเสิร์ชชื่อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเห็นภาพตึกนี้ขึ้นมาเลยนะครับวิวก็จะเป็นทะเลสาบข้างหน้าที่เมื่อกี้เราเห็นกันอิจฉาคนเรียนที่นี่มากเราวาร์ปกันมาอยู่ที่ Physics Building นะครับข้างหลังผมนี่เองที่นี่เขาก็จะทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ IT ด้วยนะครับที่สำคัญคือที่เนี่ยเขามี YouTube Channel เป็นของตัวเองด้วยชื่อว่า Strictly Symbols นะครับอาจารย์ที่นี่เขาก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยไปลงโพสต์ใน YouTube ใครที่สนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับฟิสิกส์ก็สามารถเข้าไปดูกันได้แบบฟรีๆเลยสาขาฟิสิกส์ของที่นี่นะครับเขาจะมีเทเลสโคปโดมอยู่ที่ดาดฟ้าของตึกด้วยก็จะมีกล้องดูดาวขนาด 11 นิ้วที่สามารถวัดระยะแล้วก็ดูการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะนอกระบบสุริยะได้ด้วยครับและที่นี่ก็ไม่ได้มีสาขาที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์อย่างเดียวนะครับยังมีฟิสิกส์สาขาอื่นอีกเยอะแยะเลยอย่างเช่น Physics with Medical Physics Physics with Computer Science เป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีคอร์ส Foundation ปริญญาตรีปริญญาโทด้วยแล้วก็ยังมีคอร์สใหม่อย่าง Quantum Science and Technology ด้วยสำหรับน้องๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสงสัยว่าเรียนด้านนี้แล้วจะไปต่อยอดในด้านไหนได้บ้างนะครับก็จะมีทั้ง IT Business and Finance Engineering Healthcare Science ก็ยังได้นะครับยกตัวอย่างอลัมไนนะครับที่จบออกไปแล้วไปทำงานในบริษัทใหญ่ก็อย่างเช่น Accenture Deloitte แล้วก็บริษัทใหญ่อีกเยอะแยะเลยนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากเรียนแล้วใช่ไหมรีบติดต่อ SIUK มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าไอน์สไตน์เนี่ยเคยมาเลคเชอร์ที่นี่ด้วยกระดานที่เขาใช้จดเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเขาเก็บใส่กรอบไว้อย่างดีคือถ้าเราไปแตะเนี่ยคือเสียงดังทันทีเลยนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงนะครับก็คือเครื่อง MRI ที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นเครื่องสแกนภายในร่างกายของเราด้วยแม่เหล็กความเข้มข้นสูงถูกพัฒนาโดยอดีตอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนี้นี่เองนะครับชื่อว่าเซอร์ปีเตอร์แมนฟิลด์นั่นเองโดยในปี 2003 เนี่ยเขาได้รางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาและการแพทย์ด้วยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาเครื่อง MRI ไปเป็นเครื่องสแกนสมองแบบสวมใส่ด้วยเจ๋งมากซึ่งถ้าใครสนใจเกี่ยวกับด้านการทำงานของสมองนะครับก็สามารถไปลงคอร์ส Cognitive Neuroscience ได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นสาขาปริญญาโทเกี่ยวกับด้านจิตวิทยาสนใจก็ไปดูกันได้เลยว้าวนี่ผมนึกว่าอยู่ในโรงงานจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่อันนี้คือเวิร์กช็อปของสาขา Engineering ที่นี่นะครับจะบอกว่ามันมีเครื่องครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัดกึงเฉือนรวมไปถึงการประกอบเครื่องจักรด้วยนะครับนักศึกษาของที่นี่สามารถเข้ามาใช้ในการปฏิบัติจริงได้หมดเลยเรามาพูดถึงเรื่อง ranking กันหน่อยดีกว่าวิศวะของที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวะเคมีวิศวะอิเล็กทรอนิกส์ก็ติดท็อป 10 ของการจัดอันดับ ranking ของ The Guardian Ranking 2024 หมดเลยซึ่งคอร์สที่นี่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Foundation ปริญญาตรีปริญญาโทและที่นี่ก็ยังมีงานวิจัยเจ๋งๆอีกเยอะแยะเลยซึ่งถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยนะครับก็สามารถมาเรียนปริญญาเอกได้เลยแล้วตอนนี้นะครับผมก็มูฟมาที่ lab ของวิศวะเคมีแล้วนะครับแต่ละเครื่องนี่คือแบบไฮเทคมากๆล้ำมากๆแต่จะบอกว่านักศึกษาที่จบไปจากที่นี่นะครับเป็นที่ต้องการของบริษัทใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับจากการสำรวจของ High Flyer The Graduate Market 2024 นะครับจะบอกว่าคอนเนคชั่นเขาแน่นมากๆนะครับบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยกตัวอย่างเช่น Siemens Rolls-Royce Airbus Bosch นะครับแล้วก็บริษัทใหญ่ๆอีกกว่า 1,400 แห่งเลยทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยเจ๋งมากที่นี่ยังมีคอร์สเกี่ยวกับ Public Health ด้วยนะครับซึ่งเปิดการสอนมามากกว่า 30 ปีแล้วแน่นอนว่าน้องๆจะได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงแน่นอนรวมถึงมีคอร์สเกี่ยวกับจิตวิทยาด้วยซึ่งดีกรีเนี่ยไม่แพ้กันเลยเพราะว่าเขาได้อันดับที่ 9 ของ UK นะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจาก The British Psychological Society ด้วยซึ่งน้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์นะครับการวางแผนแล้วก็การต่อรองด้วยซึ่งน้องๆเอาไปใช้ในสายงานของ HR แล้วก็ AE ได้สำหรับน้องๆนะครับที่อยากข้ามมาเป็นสายจิตวิทยาเนี่ยก็สามารถมาเรียนต่อปริญญาโทเป็น Conversion Course ได้ซึ่งเป็นคอร์สที่น้องๆไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในด้านนั้นๆมาก่อนก็มาสมัครเรียนกันได้ครับตอนนี้เราอยู่ในตึก Medical School แล้วนะครับซึ่งเป็นตึกที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลใหญ่นอกลอนดอนที่ชื่อว่า Queen's Medical Centerแล้วตึกนี้นะครับก็ยังเป็นตึกเรียนของน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับคณะแพทย์แล้วก็ชีววิทยาด้วยทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทเลยแล้วเรื่องของ ranking ที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับโดยการจัดอันดับของ QS World Ranking คณะแพทยศาสตร์ของเขาเนี่ยได้อันดับที่ 89 ของโลกคณะเภสัชศาสตร์แล้วก็คณะเภสัชวิทยาได้อันดับที่ 12 ส่วนคณะสัตวแพทย์เนี่ยได้อันดับที่ 44 ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคืออันดับของโลกนะและน้องๆที่นี่ก็ไม่ได้เรียนแค่ใน lab นะครับแต่ว่ามีโอกาสให้ออกไปฝึกงาน1 ปีเต็มเลยแล้วที่นี่ก็มีงานวิจัยที่หลากหลายอย่างเช่นล่าสุดก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็งด้วยเรียกว่าเป็นคณะที่น่าสนใจมากๆอีกคณะหนึ่งเลยนะครับใครที่สนใจคณะนี้อยู่สามารถติดต่อ SIUK เข้ามาได้เลยพวกเรานะครับจะจัดการเตรียมเอกสารให้ส่งเอกสารให้แล้วก็ติดตามผลให้ด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับฟีดแบ็กเลยรวมถึงการทำวีซ่าแล้วก็จัดหาที่พักที่น้องๆหลายคนอาจจะคิดว่ามันยุ่งยากไม่เป็นไรเดี๋ยว SIUK จัดการให้ครับสำหรับน้องๆที่กลัวว่าจะไม่มีเพื่อนนะครับเราก็มีงานพบปะเพื่อนใหม่ที่จะมาเรียนใน UK ให้ด้วยสุดท้ายแล้วน้องๆมาเรียนถึงที่นี่แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย SIUK ก็คอยจัดการให้เรียกว่าจัดการตั้งแต่ต้นจนจบเลยแถมทั้งหมดนี้นะครับฟรีทุกขั้นตอนตอนนี้ผมอยู่กับน้องมะเหมี่ยวนะครับเป็นนักเรียนไทยที่เรียนอยู่ที่นี่สวัสดีค่ะชื่อมะเหมี่ยวนะคะแนะนำตัวเลยเรียน MSc in Finance and Investment ที่ University of Nottingham ค่ะมันเป็นคณะเกี่ยวกับอะไรนะครับก็เป็นพวก Finance เป็นพวกinvestment อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าคือเมื่อก่อนเรียน Economics Finance มาก่อนก็เลยมาเรียน Finance and Investment ต่อตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมะเหมี่ยวตรงนี้เขาเรียกว่า Lakeside Arts ค่ะแล้วก็ Lakeside Arts เป็นสถานที่จัดกิจกรรมอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ค่ะของมหาลัยเลยแต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือมีคนนอกเข้ามาได้เยอะแบบเข้ามาได้แบบนี้เลยเหรอใช่ค่ะเราสามารถคือทุกๆคนสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ได้มันเป็น Public Space ของNottingham เลยค่ะแล้วก็เราก็ไปเช่าเรือไปปั่นทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวกับเพื่อนอะไรได้หมดเลยค่ะเป็นสถานที่แฮงเอาท์แบบธรรมชาติดีมากเลยอ่ะทำไมมะเหมี่ยวถึงเลือกเรียนที่นี่นะเหตุผลแรกเลยเป็นเพราะว่าพี่มาหมดเรียนที่นี่ก่อนค่ะหมดเลยมีโอกาสที่จะมาสัมผัสทั้งเมืองทั้งมหาลัยอะไรอยู่บ่อยๆแต่ว่าเหตุผลหลักๆเลยเป็นเพราะว่า University of Nottingham เขาอยู่ใน Russell Group ค่ะแล้วก็ ranking อยู่ในท็อป 60 ของโลกแล้วก็ท็อป 10 ของอังกฤษค่ะในการจัด
ranking ของปริญญาโทด้าน finance ค่ะ อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเด็ก finance จะรู้จักดีก็คือ CFA เราได้ recognition เรารู้ว่าเด็ก finance ทุกคนจะต้องสอบ CFA เนาะเพื่อเหมือนแบบเป็นขั้นสุดของ career เราละ แล้วเป็นไงพอมาเรียนจริงๆเรารู้สึกไงบ้าง จริงๆก็ enjoy กับการอยู่ที่นี่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับที่ไทยชอบไปไหนมากกว่า จริงๆชอบอังกฤษมากกว่า ชอบอังกฤษมากกว่า ใช่เพราะว่ามันค่อนข้าง diversify แล้วก็รู้สึกว่าแบบอาจารย์เขา support ดีด้วย หรือว่าถ้าสมมติว่าผมอยากมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมสามารถถามหาเขาได้เลยหรือว่าเราสามารถแบบ reach out ได้เลย แม้กระทั่งว่าเราถามคำถามที่มันเป็น related fields อย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าจะมี specialist ที่สามารถตอบได้ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าไปหาคนนี้นะน่าจะพาแบบ lead เราไปได้ในคำตอบที่ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างแบบมี willingness ที่จะ support นักเรียนสุดๆเลยค่ะ อ๋อเยี่ยมเลยนะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่นี่เป็นยังไงบ้าง กิจกรรมที่นี่มีทั้งเขาจะส่งเป็น weekly mail มาให้เลยค่ะว่า week นี้มีอะไรบ้างมีทั้ง academic แล้วก็ extra curricular เราก็สามารถจะ join ได้แล้วถ้าเราสนใจเราอาจจะต้อง sign up ก่อนหรือว่าแค่จะ pop in เข้าไป join อะไรเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ได้ยินว่าน่าจะมีชมรมเกือบ100-200 ชมรมเลยนะคะว้าว200ชมรมเลยเหรอมีชมรมเกี่ยวกับอะไรบ้างอะเรามีแบบหลากหลายมากเลยค่ะแบบหลาย dimensions มากจะเป็น sports หรือว่า culture หรือว่าตาม interest เราก็ได้ค่ะที่เราเห็นตามแบบว่าค่อนข้าง specific เลยนะแบบ dance club K-pop อะไรอย่างนี้มีหมดเลยค่ะว้าวโอเคสำหรับมะเหมี่ยวเองชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมของมหาลัยนี้มะเหมี่ยวชอบ sport center มากเลยจริงเหรอที่สุดเลยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันครบครันแล้วก็แบบว่ามีทั้ง indoor sport หรือว่าจะถ้าเป็น outdoor สนามหญ้าใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะเมืองนอตติงแฮมในความคิดเห็นของมะเหมี่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาบอกชอบนอตติงแฮมตรงที่ว่ามันมีทั้งความเป็นเมืองแล้วก็ธรรมชาติเนาะอย่างที่เราเห็นว่าแบบจะออกมาธรรมชาติอย่างเงี้ยก็มาใกล้ๆง่ายๆเลยเขียวมันมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากใช่แล้วก็มันเดินทางสะดวกรู้สึกว่า enjoy กับการอยู่ที่นี่มากค่ะแล้วก็เมืองนอตติงแฮมแล้วมันเหนียวรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยสูงไม่มีความวุ่นวายมันทั้งสงบแต่ว่าเราก็หาความเป็นเมืองของมันได้รวมถึงว่าการเดินทางในนอตติงแฮมเราสามารถเดินทางได้ทั้งบัสทั้งแทรมในราคาที่หมอรู้สึกว่าถูกใน Daily Cap หรือว่ามันอยากจะซื้อเป็นแบบ Academic Year Bus อะไรอย่างก็ได้ค่ะซึ่งถ้าเฉลี่ยต่อวันมันตกไม่ถึง1 ปอนด์ซึ่งถูกมากเลยหมอรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็เรามีทั้ง train station ใกล้ๆที่ไม่ต้องออกไปจากเมืองเยอะแล้วก็มีสนามบินใกล้ๆด้วยค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษาเรามี discount ด้วยค่ะแล้วก็ทั้งของใช้ของกินอะไรมีหมดเลยค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเรา pop in เข้าไปแล้วเราก็ถามว่ามี student discount ไหมอย่างเงี้ยถ้าเขามีเขาก็จะให้เราเลยหรือว่าก็โชว์บัตรใช่ค่ะโชว์บัตรนักเรียนเป็น proof ไม่ต้องถึงกับเป็น Uniday ก็ได้แค่เป็นบัตร student ID แค่นี้ค่ะหรือว่าแบบบางทีเขาเห็นว่าดูเด็กอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเลยว่าเป็นนักเรียนใช่ไหมแล้วเขาก็ลดให้เลยโอ้ฟังดูดีมากเลยเนาะแบบดูเป็นเมืองที่น่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณมะเหมี่ยวมากครับวันนี้ข้อมูลแน่นมากเลยเดี๋ยวพี่จะลองนั่งรถแทมเข้าไปเที่ยวในเมืองดูบ้างโอเคค่ะได้เลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนอตติงแฮมนะครับจริงๆไปได้หลายทางเลยไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถแท็กซี่นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปโดยแทรมกันซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้บัตร Planet SCB ในการขึ้นแทรมเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ใช้เงินสดกันแล้วนอกจากจ่ายค่าเดินทางได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปช้อปปิ้งแล้วก็จ่ายค่าอาหารได้สะดวกแถมเรทดีอีกด้วยที่สำคัญตอนนี้สมัครเนี่ยเขาให้ประกันเดินทางฟรี10 วันด้วยครับโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเมืองกันแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะแดดสวยเลยที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้เรียกว่า Old Market Square นะครับข้างหลังผมตอนนี้เขาจัดเหมือนเป็นงานวัดอยู่มีเครื่องเล่นมีอะไรด้วยดูน่าสนุกนะแต่ว่ายังไม่ใช่เป้าหมายของเราเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปอีกนิดนึงตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Nottingham Castle กันแล้วซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยข้างหลังผมตรงนี้นะฮะก็คือรูปปั้นของโรบินฮูดหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยจากหนังจากนิทานที่เราเคยดูตั้งแต่เด็กกันอยู่แล้วนะครับโจรที่ปล้นคนรวยเพื่อมาช่วยคนจนนะอันนี้ก็คือเป็นตำนานของเมือง Nottingham นี้เลยสำหรับน้องๆนะครับที่มาอยู่ที่เมืองนี้หรือว่า UK ทั้ง UK เลยนะสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยนะครับซึ่งในเมืองนี้เนี่ยก็จะมีร้านอาหารไทยซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียให้ทำงานไม่ต้องห่วงเลยว่าจะคิดถึงเมืองไทยสำหรับน้องๆนะครับที่มีแพลนจะมาเที่ยวหรือว่ามาเรียนต่อที่ UK นะครับก็แนะนำสายการบิน EVA เลยนะครับมีตั้งแต่ชั้น Eco Premium Eco Business Class
สำหรับคนที่มีของนะครับสัมภาระอยากขนของแบบจัดเต็มเนี่ยก็แนะนำ business class เลยเพราะว่าได้กระเป๋าถึง 2 ใบใบละ 32 กิโลกรัมรวมถึงสามารถเข้า EVA VIP Lounge ที่กรุงเทพได้ด้วยนะครับแถมบนเครื่องนะครับก็ยังได้รับชุดนอนแล้วก็ overnight kit จากแบรนด์ Armani ด้วยจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย EVA ตอบโจทย์สุดๆแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องบอกลากันใน EP นี้แล้วนะครับจากรายการ UK Unit Story EP หน้าเราจะพาไปมหาวิทยาลัยไหนรอติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ SIUK ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปก่อน